สวัสดีค่ะกดหรือยังสวัสดีค่ะนี้เราก็มากินอาหารไทยนี่ก็เป็นต้มยำกุ้งข้าวผัดทะเลนะคะแล้วก็ผัดไทยอยุธยาตามด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะลองชิมดูนะคะ